เสียบสวัสดีครับต่อไปกับสีมาตำเครื่องครับผมขอนู้ให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ้งในซิมกันแซ่บๆครับผมนี่แหละสูตรนี้นี่แหละโดยเชฟต้นครับเชฟต้นเซียวแบบเผ็ดแบบสะใจไปเลยนะได้พริกมันก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดหรอกใส่แค่ตัวนี้แหละพี่น้องกรรมวิธีของการเฮ็ด
ผัดหนูบ่ขัวหรอกครับเฮ็ดแบบผัดลองเบิ่งโตใหญ่ตัวครับนี่หนูเฮาฝักผมก็สิมักฝักมันโอเคเครื่องกินกับผมตับเรากำลังสิเอาเครื่องไปทอดความหอมมันเกิดขึ้นผมกินชิ้นแน่ตัวเครื่องหอมสุดยอดนี่แหละพี่น้องมากำลังได้ ตากล้องซุนตากล้องซุนใส่เข้าไปแล้วครับผมนี่ตัวนึงครับนี่ตัวนึงเลยนี่เฮ้ยตัดทุกบขาดเนาะตัวนึงเลยตัวนึงเลยตัวใหญ่เนาะเลยมา2 ตัวได้ใจก็ได้ซูมได้ซูมได้อยู่มุ่งจัดติดกดซูมเอาคือลายนะวะกินผู้เดียวได้ก่อนไม่ให้กินน้ำเพราะจะว่ากินหมูก่อนปวดไปเรื่อยใบมะกรูดมะกรูดโอ้
ทำอะไรกันก็กลัวไปเลยติดฮะมันจะหยอดน้ำตัดกล่องห้องจามปิดกระทะต้องคั่วคั่วไปเรื่อยกินหอมเหรอกินหอมเหรอไปหัวอีกกล่องคือไก่แต่เนาะมันชุ่มได้ยังไงเล่นสิว่าแต่มันหอมซุ่มออกซุ่มออกสุดยอดเราเลยเดี๋ยวสุดยอดมากเลยสุดยอดนะแบบสูตรผัดกินบ่หนอลองก่อนตักออกที่สุดเอาวะเอาเองเนาะเติมไปเราไทยกับไส้ก็ได้กินแบบไทยๆสุรามันกว่ากิ่งหนังเป็นไง
โอ้เฮ้ยโอ้น้ำตาลให้ใส่หน่อยแล้วเรียบร้อยผัดหนูเตรียมเสิร์ฟเลยพี่น้องขอหนูแซ่บๆสูตรนี้พี่น้องสูตรแห้งของเสียบดูดับพี่น้องหัวนุกอยากไปนะดูใจคลิปนี้เริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องของน้องพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ฮักได้3 5ไว้สวัสดีครับสวัสดีครับผม